อนนั้นโสดตอนนี้เป็นไงก็อย่างที่เห็นกดไลค์แล้วหึงนี่คืออะไรกดไลค์ตัวอย่างผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดว่ายน้ำมันต้องมีชื่อคนนี้อ๋อกดแต่รูปแบบนี้นะทำไมล่ะเพราะว่าเป็นกำลังใจแบงค์ตอนนี้ยังไม่ตรงรอยกันก็คือส่วนตัวเรายังไม่อยากมีลูกแบงค์ก็อยากมีรายการนี้เหมือนไม่ได้ยินชื่อนานเลยว่ะยังไงไหนเล่าหรอยังไงไหนเล่าคุณพิมพ์จริงๆคุณพิมพ์เคยมาแล้วรอบนึงเคยมาแล้วสมัยนั้นโสด3 ปีที่แล้วตอนนั้นโสดตอนนี้เป็นไงก็อย่างที่เห็นมีความสุขดีไหมความสุขดีแต่เธอดูมีความสุขมากเลยนะฉันเห็นเธอแบบใช่เข้าไปเที่ยวกันบ่อยมากเลยอะก็ไปเที่ยวมาอีเดมมึงก็เที่ยวบ่อยมึงอย่าไปว่าคนอื่นมึงก็เที่ยวบ่อยไม่ได้ว่าชื่นชมไม่ชื่นชมเขาโทษนะคือ3 คนดิสแทรกกูมากเลยดิสแทรกอะไรกูอ่ะมาเป็นแขกมึงเชื่อกูไหมแล้วมึง3 คนอ่ะเป็นพิธีกรกูเป็นแขกหรือไม่ก็มันไม่เข้ากันอะอยากรู้ว่ารู้สึกต่างกันอย่างไรบ้างตอนโสดกับมีแฟนตัวเราอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้างตอนโสดก็ชอบนะมันเหมือนเราโฟกัสตัวเองแบบไม่ต้องคิดอะไรอะอะไรที่ไม่เคยลองเราก็จะลองให้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีแฟนเราก็รู้สึกว่าเราดูมีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าจิตใจมันแบบใจมันฟูสมมติให้เลือกมีแฟนกับโสดจะเลือกอะไรดีตอนนี้ก็ต้องเลือกมีแฟนไม่ได้พิมพ์ตอบโสดไอ้แบงค์เหม่อเลยนะแล้วให้เลือกโสดกับมีแฟนเหรอคะพี่ก้อยขอบคุณมากพิธีกรพี่ก้อยไงชอบมีแฟนครับเธอแล้วเธอสเปคเปลี่ยนไปไหมพอมาเจอแบงค์เพราะว่าจำได้ว่ารอบที่แล้วที่เราเจอกันเธอบอกว่าสเปคเธอเป็นแบบไอซ์สึชอบที่ไอเสือส่วนไอแบงค์นี่มันจะเป็นหนุ่มเข้มไม่มีอะไรเหมือนกันเลยแบงค์ไม่ได้มีอะไรเหมือนสเปคที่คิดไว้เลยอะคือเราเคยคิดว่าเราอะชอบคนแบบโตกว่าไหมแบบว่าดูเป็นคนแบบมีความเป็นผู้นำเพราะว่าเราเป็นคนสุดท้องไงเราเป็นน้องเล็กอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะโหยหาคนที่แบบว่าคอยนำเราอยู่ตลอดแต่จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบนำบางทีอะในความสัมพันธ์พอเราได้เป็นคนแบบตัดสินใจแล้วเราแบบเป็นคนแบบหลีดทางคนอื่นบ้างอะเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าเราชอบตัวเองเวอร์ชันนี้ด้วยตาแบงค์อะคือเห็นแบงค์มานานมากไงก็จะรู้สึกว่าไอ้แบงค์มันแบบมันก็มีความซ่ามีความอะไรของมันแต่พอมันมาอยู่กับเธอฉันก็รู้สึกมันอบอุ่นขึ้นเนาะมันเป็นเวอร์ชันที่ดูแบบว่านิ่งขึ้นแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วยหรือว่าตอนที่เธอเจอแบงค์อะเขาก็เริ่มแบบนิ่งแล้วไม่ครั้งแรกที่เจอน่าจะ2019เราไปเจอกันที่รายการป่าซ่าพาซิ่งใช่ซึ่งช่วงนั้นน่ะถ่ายในปี2019เลยอันนี้ก็คือครั้งแรกที่เจอกันพอมันเป็นทริปที่เหมือนเราไปถ่ายต่างประเทศมันอยู่แบบเกือบเดือนอะอยู่ด้วยกันมันอยู่กับเดือนแล้วก็มีพ่อตอนที่เราเจอเขาครั้งแรกเลยนะเรารู้สึกว่าหน้าเหมือนในทีวีเลยว่ะหน้าเหมือนในทีวีเลยว่ะเขาอะช่วยคลาริฟายนิดนึงหน้าเหมือนในทีวีแปลว่าอะไรเหมือนในทีวีมันเป็น first impression เหมือนเลยเห็นไกลๆแล้วแบบแบบเหมือนในทีวีที่เคยเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกที่เราเจอเรารู้สึกว่าเขาว่าดูแบบทำทรงอะคือมีเขานิ่งแล้วเราก็เลยจำได้ว่าไลน์ไปหาแม่ที่อยู่ที่ไทยแล้วก็บอกว่าน่าจะยากแล้วแหละที่จะแบบเคมีมันดูเข้ากันไม่ค่อยได้เพราะเขาดูเป็นคนเร็วแบบพูดจาเร็วๆพูดเสียงดังๆอะไรเงี้ย energy เยอะๆแต่เขาก็ดูคนเฟรนลี่ป่ะเธอว่าเลยใช่แต่พอระยะเวลาผ่านไปที่เราอยู่อะเรารู้สึกว่าเวลาเขาอยู่กับผู้ใหญ่แบบดูแลพ่ออะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขามีอีกมุมนึงที่แบบเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดประทับใจเรื่องประทับใจเราเลยรู้สึกว่าจริงๆเราอย่าเพิ่งตัดสินคนแบบใช่ไม่สามารถตัดสินเรื่องลึกๆที่เราคิดว่าคุยกับเขาไม่ได้เขาก็มันกลายเป็นว่าพูดแล้วแบบเป็นไปในแนวทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอะไรจุดไหนที่มันทำให้แบบฉันว่าแกไม่ใช่เพื่อนฉันแล้วนะเอาจริงไหมเราไม่ได้มีจังหวะแบบตื่นขึ้นมาแล้วตกฉากแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นซึมเหรอคือเรารู้สึกว่ามันเริ่มมาจากความเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็แบบเราเริ่มคุยเรื่องกันลึกๆได้แล้วมันคลิกกับแล้วเรารู้สึกว่าการมีคนนี้อยู่ในชีวิตมันก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันมากขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นใช่แล้วมันเหมือนต่างฝ่ายก็คงต่างรู้สึกเหมือนกันในระยะเวลาที่มันผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันต้องมีจุดที่แบบว่าบอกกันให้ชัดเจนความชัดเจนอะจุดที่มันแบบมีสถานะจริงๆมันคือการท้ากันเหมือนแบบในวงเล่าอะแฮงเอาท์กันมาสักพักแล้วแหละเพื่อนก็เลยมีความประมาณว่าเชียวแบบเมื่อไหร่มันจะแบบอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนก็แซ
เลยเกิดการท้ากันขึ้นมา ท้าว่าอะไรวะ กล้าคบปะล่ะอย่างเงี้ยมันมีคนเปิดไหม ถามว่าอะไรนะ กล้าคบปะล่ะ กล้าคบปะล่ะแล้วก็อ่ะ แล้วใครตอบว่ากล้าสิวะ ฉันเอง แต่ว่าจะ กู พูด ว่า ว่า ก็มาดิอะไรเงี้ยก็ลองดิอะไร ทำไมมันไม่มีซีนอะไรอย่างนี้อยากมีเหรอเดี๋ยวจัดให้เอาได้เลยนะ ได้นะเดี๋ยวพาไปร้านเราเลยยิ้ม เดี๋ยว ตา มัน หยี เปิด เล ให้ ย เลย แต่พอตื่นมา เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีแฟนแล้วอย่างนี้ มันก็เป็นฟิลแบบเอ้ยยังไงอะไรเงี้ยจำได้เปล่าอะไรเงี้ยจำได้นะ มันไม่ทำเนียมอ่ะมันก็กินขนมจำได้เปล่าขอโทษนะขอโทษค่ะตกตื่นเต้น แบงค์เป็นแฟนแบบไหนเป็นแฟนแบบซัพพอร์ตดูแลหรือเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นโรแมนติก เชียร์ ใส่เชียร์อัพหรอ เชียร์ ใส่ อั ซั พ พพอร์ตไหมเหมือนเราเป็นคนกลัวแบบ ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆเงี้ยเขาก็จะเป็นสายแบบลองดูอะไรเงี้ยเชียร์ว่าแกทำได้สิอะไรเงี้ย เขาเป็นแบบคนอ้อนบ้างไหมหรือว่าเราเป็นคนอ้อนเขา เขาเป็นคนติดออน ใช่ไหมไอแบงค์น้อยเธอเรียกกันว่าแกกับฉันใช่ปะ แกกับฉัน ไม่มีคำอื่นเลยเหรอ มีหลุดมาบ้างไหมคำอื่น ที่เราที่รัก คืออยู่กับเราอ่ะเข้าใจไหมตี้พออยู่ต่อหน้าเราเขาแกฉันอยู่แล้ว อยู่กัน2 คนเขาอาจจะมีคำพิเศษ เช่นแกก็ยกตัวอย่างของแกเขาถึงต ของแก ก้อย ของมึง ก็ได้เบบีก็มีเบบีเป็นต้น แล้วไงเราพูดเสียงเบบีเหมือนตอนที่พูดกับมีสิ เรียกปกติเบบีอย่างนี้ โอ๊ยต้องใส่เสื้อสีเหลืองก็ได้ยัง มูดตอนหันขวากับซ้ายมันต่างกันไม่ของเราก็มีบ้างคล้ายๆกัน มันมีเหมือน ก็ กัน มีหลายๆคำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ เธอเลี้ยงสัตว์ด้วยกันไหม ใช่ เลี้ยงแมว แสดงว่าเธอต้องมีป๊าหนู เดาเลยหมาม้า แล้วในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าจะงอนกันน้อยใจกันจะเรื่องอะไรเพราะเขาเด็กกว่าเป็นปัญหาไหมอะ เป็นอีกปัญหาหนึ่งมากกว่าหมายถึงว่าคือไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอายุไหมแต่ว่าเป็นบุคลิกของแบงค์ละกันคือเขาเป็นคนแบบพูดจาเสียงดังอย่างที่บอกแต่ว่าเขาชอบพูดจาเสียงดังอ่ะแล้วการทะเลาะกันอ่ะมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเว้ยถ้าไม่มีใครคนใดคนหนึ่งขึ้นเสียงนึกออกไหมคือเราเป็นคนไม่ชอบคนเสียงดังแล้วเวลาแบบท็อปิก ไม่ใช่โอ๊ยต้องใส่เสื้อสีเหลืองก็ได้ยังไม่ใช่แบบว่า ขอโทษพี่สองคนนี้น่ารักนะมันมีความจิ้นนะคนสองคนอ่ะ จริง หมายถึงเวลาทะเลาะอ่ะเขาจะแบบอ้าวก็บอกแล้วอย่างเงี้ยคือเขาขึ้นอย่างนี้ เราก็เลยขึ้นด้วยตกใจ เราเคยลองพยายามดึงโทนลงแล้วแต่เขายังสูงอยู่เราก็เลยแบบ เราเข้าใจเลยอะ เลย ว่าเราไม่ชอบเสียงดังเขา รู้ เบา เขารู้แล้วแล้วพี่ เขารู้ที่หลัง รู้ที่หลัง แต่ตอนนี้เขาเริ่มเก็ตแล้วแหละใช่ไหม เขาเริ่มเก็ตแล้วแต่บางทีมันเป็นแบบนิสัยเขาอะเขาก็จะติดแบบแต่เขาชอบบอกว่าเขาไม่ได้เสียงดังนะ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ ลองเสียงดังกลับยัง เคยแล้วแต่มันไม่เท่า มันดูไม่ไหว เธ ใช่ อ ไห ล ม องมันเป็น ขั้นปกติ เสียง เขา ที่มัน อะ จริง ดีแชร์ในฐานะที่เรามีแฟ เหมือน นกันเหรอ ไม่เคยทะเลาะกับใครเสียงดังเลยเพราะฉันไม่ชอบใช่ปะจนกระทั่งเจอพี่แมนเว้ยสิ่งที่ฉันทำคือเขาแบบเขาอึ้งเขาบอกเขาไม่เคยเจอแบบแฟนคนไหนที่เสียงดังกลับใส่เขาเลยเขาอึ้ง แบงค์เพิ่งระวังตัวไว้นะตอนนี้กำลังโดนเทรนด์อยู่ งั้นเดี๋ยวส่งคนนี้ไป เหมือนมันทำให้เขาเห็นตัวเองว่าอ๋อนี่ฉันทำแบบนี้ไปเหรอเนี่ยมันไม่ดีมันไม่น่ารักนะครับอ๋อเบาลง คือมีแหล่งข่าวบอกว่าเธอเป็นคนขี้หึงจริงหรือเปล่า เธอคิดถึงไหม มีคนบอกมาฉันไม่รู้ว่ามีคนบอก เปล่า มา ทำไมจะชี้ฉันได้หรือว่าคุณเหมือนเทปที่แล้วแบบมีใครสักคน ใช่ กัน คิดว่าเป็นคนขี้หึงแต่ตอนนี้แบบรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ หรือว่าหรือแฟนมึงไม่ได้ทำอะไรให้มึงหึงหรือเปล่า ก็ใช่ก็แบบชอบหาเรื่องอ่ะเข้าใจปะคิดไปเองอ่ะสนุกดีอ่ะเข้าใจปะ เมื่อก่อนแบบเป็นคนขี้หึงมากเมื่อก่อนแบบโดยเนเจอร์เป็นคนขี้หึง ขี้หึงแบบเอ็กซ์เพรสหรือเก็บ ต้องสืบก่อนหมายถึงว่าต้องดูให้แน่ใจก่อนหรือว่าถ้าเรื่องนี้มันยังวนอยู่ในหัวเรามากกว่าแบบอาทิตย์หนึ่งเราต้องพูดอะไรอย่างเงี้ย แอคชั่นแบบไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเนี้ยยังไงก็คือโนฉันไม่ชอบมันทำให้เรารู้สึกแย่มาก จริง ๆ ก็ติดเรื่องการแบบแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงอะไรอย่าง เห็น เงี้ย ด้วย ฉันมีคู่แล้ว ฉันไม่ชอบ แต่ว่าถ้าแบบรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรต้องคุยคือน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแชทกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่แบบมันค่อนข้างชัดเจนสำหรับเราว่าแบบมันมีอะไรแล้วแหละเราไม่ได้คิดไปเองนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่กดไลค์ล่ะกดไลค์แล้วหึงนี่คืออะไร กดไลค์ กดไลค์ กฎปกติเราไม่ได้ติดอะไรเว้ยแต่เหมือนแบบว่ายกตัวอย่างว่าผู้หญิงคนนั้นเขาแบบใส่ชุดว่ายน้ำมันจะต้องมี มันต้องมีชื่อคนนี้กดไลค์อยู่เฉพาะแบบนี้ ถึงว่าชุดปกติไม่กด เขาจะเซ็กซี่ ชุดปกติอะ จะกดชุดเซ็กซี่ ก็เข้าใจได้แล้วก็ทำยังไงแล้วพูดยังไงก็ พูดเลยว่าอ๋อกดแต่รูปแบบ นี้นะ ทำไมล่ะ แล้วเขาตอบว่าอะไร เขาว่าเป็นกำลังใจ
แบงค์ สนับสนุนไง โอ้ยคิดถึงแบงค์อ่ะ คนเชียร์ แบงค์แล้วแล้วเขามีหึงเราบ้างไหม เขาอุ้ยน้อยมากเลยอ่ะผู้ชายส่วนใหญ่จะ treat เราเหมือนแบบเป็นเพื่อนไปเลยอ่ะเป็นผู้ชายไปเลยอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีแบบอาจจะไม่ได้มีจริตจักร้านมั้งไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคือ เราเหมือนคุยตรงๆ ไม่ได้มีท็อปิกอะไร ไม่ค่อย แล้วเขาจะน้อยใจเธอเรื่องอะไร อาจจะเป็นช่วงแบบทำงานเยอะๆไม่ค่อยแบบ มีเวลา หรือแบบ ว่าเขาต้อง ไม่ค่อยสนใจเขาอ้อนไง เขาอ้อน ไปมาก็ ด้ ต้ ว อย ง แล้วเรา ไปอ้อน เราไม่อ้อนเขาบ้าง ก็น้อย น้อย ก็มีบ้าง แล้วเราชอบไหม ชอบคนอ้อน แล้วมันจะมีช่วงที่แบงค์จริงๆต้องไปอยู่ต่างประเทศป่ะไปเรียนใช่ป่ะ อ๋อใช่ อันนั้นคือห่างกันกี่เดือน 3 เดือนเอง แต่ว่าบินไปตลอด อุ้ยนะ เปล่า เธอบินไปหา บินไปหาหรือเปล่า เธอข้างรักเหรอ บินไปส่งแล้วก็บินไปรับกลับมาเหมือนแม่ไงเหมือนแม่ เราความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง มันแบบมันเป็นความรู้สึกเหมือนเราเป็นแม่เขามากกว่าเหมือนเรามีความเป็นห่วงเขามากกว่าหมายถึงว่า อยู่ยังไงกินยังไง ใช่เราห่วงเขาเหมือนเขาเป็นลูกอะแบบว่าเขาจะอยู่ยังไงอากาศเป็นยังไงป่วยหรือเปล่าแบบ มันเป็นความรัก แบบว่ากับห้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอยากให้เขาปลอดภัยอะความปลอดภัยอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกนี้มากก มัน ว่า ใช่เหรอพิมพ์ทุกวันเนี้ยเวลาเห็นก็จะเห็นพิมพ์กับแบงค์อะแบบไปต่างประเทศด้วยกันแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเธอจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันเลยคือไอ้แบงค์อะมันจะเป็นแบบว่าแอดเวนเจอร์ออกไปเที่ยวข้างนอกส่วนเธอชอบอยู่บ้าน ใช่ แล้วเธอก็คือเปลี่ยนตามมันเหรอหมายถึงว่าอะไร คือเราเหมือนหยินกับหยางเลยเว้ยเหมือนสีดำกับขาวอะจริงๆคืออย่างที่เราแบบคือเขาไม่เคยอยู่ห้องเลยคือเขาไม่เคยอยู่บ้านแบบนั่งนิ่งๆสักพักเนี่ยเขาจะต้องลุกไปทำอย่างอื่นละส่วนเราอะคือไม่อยากลุกไปไหนเลยอยากนั่งนิ่งๆเฉยๆคือมันตรงข้ามกันมากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต้องบังคับว่าใครต้องมาเป็นเหมือนใครแต่มันเหมือนแบบพอเราเป็นส่วนที่นิ่งของเขาอะเขาจะรู้สึกว่าบางทีมันก็จะลดทอนความเร็วของเขาหมายถึงว่าบางวันเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะพักดูหนังกับเราก็ได้นึกออกไหมแบบว่าเขาอาจจะไม่ต้องเอา เสียงไม่ดังแล้วนี่เริ่มปรับตัวแล้วเห็นไหมจริงเธอไปเที่ยวกันเยอะเธอก็ถ่ายรูปกันเยอะนะฉันตามกดไลค์รูปพวกเธอบ่อยนะ อุ้ยขอบคุณค่ะใช่ ฉันคิดถึงสมัยที่ฉันเห็นรูปพิมพ์ทุกที่ที่ฉันไป พิมพ์มีเป็นหนังสือเว้ยใช่ปะ ฉันจำได้ เคยออกโฟโต้บุ๊ก เขาดังมาก ใช่แล้วฉันจำได้เธอดังมาจากญี่ปุ่นคือเธออยู่ญี่ปุ่นแต่เธอดังมาถึงไทย สมัยเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่น นานมากเลยว่ะ ไม่แล้วฉันอยากรู้ว่าเทรนด์บิวตี้ช่วงนี้คือมีอะไรบ้างอะ ถ้าตามติ๊กต็อกก็จะฟิลดิฟผิวแต่ฉันว่าไอพิมพ์น่าจะไม่มีเวลาไปปะ เพราะว่าดิฟที่อ่ะมันเป็นชั่วโมง ใช่ใช้เวลา ไม่มีเวลาเที่ยวไงทำงาน เพราะว่าฉันมีเคล็ดลับ แต่คือมีเคล็ดลับ เขาบอกว่าพิมพ์เป็นสายดื่มเธอดื่มอะไรเธอบอกฉันมาสิ สายดื่มแบบนี้นะ ดื่มอัน แบบ นี้ ะ ดื่มเพื่อสุขภาพ สกอตเพียวเร่ค่ะ อันนี้เป็นสูตรซูเปอร์ฟรุตนะนี่ทุกคน คือในเนี้ยเขาจะมีส่วนผสมของสุดยอดผลไม้ 6 ชนิด ใช่ มีทั้งแบบกีวีสตรอเบอรี่ซีบักทอนมีอะเซโรล่าเชอร์รี่มีมากิเบอร์รี่มีทับทิมอีก1 อันสายแบบเฮลตี้อ่ะจะต้องแบบไปหาซื้อแยกมากินแล้วอะราคาค่อนข้างแพงไงแต่ละอย่าง อันนี้คือเขารวมมาให้ในขวดนี้เลย ซึ่งบางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องการดื่มแต่ว่าเตี้ยรู้สึกว่าการดื่มอย่างต่อเนื่องอะค่ะทุกคนมันจะทำให้ผิวเราแบบดีขึ้นในระยะยาว เพราะว่าจริงๆอะพูดตรงๆว่าตี้ว่าแบบเรื่องดิบผิวอะมันเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าเราไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่องมันไม่ช่วยเลยเลยเสียตังค์ด้วยเสียเวลาด้วย ใช่ แล้วคือฉันจะบอกว่าแต่ละผลไม้ที่เขาพูดมาคือวิตามินซีสูงหมดกีวีสตรอเบอรี่มากิเบอร์รี่เชอร์รี่ซีบักทอนใช่ปะคือเยอะหมดเลยมันดีแต่ว่าฉันไม่รู้ว่ามันดียังไงบ้าง ฉัน คืออย่างนี้ ฉันเป็นคนที่แบบว่าเวลากินพวกวิตามินฉันจะศึกษาว่าสารสกัดแต่ละอย่างช่วยอะไรใช่ปะแล้วฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ใส่มาในนี้คือช่วยจริงๆอย่างอะเซโรล่าเชอร์รี่อ่ะเขาเป็นเชอร์รี่ที่เขาเรียกว่าวิตามินซีสูงที่สุดในบรรดาตระกูลเชอร์รี่ทั้งหมดเลยมันเลยเลิศมากแล้วเขามีวิตามินซีจากซีแบคตอนด้วย แล้วเขาก็มีไขมันโอเมก้า 7 และที่สำคัญคือเขามีอีกอันนึงคือมากิเบอร์รี่อันเนี้ยความเข้มข้นในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระคือปังมาก เพราะฉะนั้นขวดนี้คือสุดยอดค่ะทุกคนอันนี้คอนเฟิร์มว่า มันรวมมาให้แล้ว เท่ากับว่าในขวดนี้เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก ซึ่งจริงๆคีย์สำคัญของสารนี้เลยก็คือการชะลอวัยทำให้เซลล์เราไม่เสื่อมเร็วทำให้เราไม่แก่เร็ว ถูก เรารู้ไหมว่ายิ่งไปกว่านั้นนะคือมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญกับวัยพวกเราเป็นอย่างมาก ผิวเราจะเปล่งปลั่ง คือปกติไอดีมมันจะชอบมันจะกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ ใช่ อันนี้กินง่ายมากน้องดีม กิน มัน ได้ ลองชิมคือมันมีความแบบหวานเปรี้ยวกำลังดีอะแล้วสดชื่นรู้สึกเฟ อ รช ร่อยมาก เป็นไง ฉันรู้สึกว่าผลไม้มันเข้มข้น จริงๆ แล้วกลิ่นหอมกินง่ายมากทุกคนถ้าเกิดดิมกินได้ทุกคนกินได้ จริง เวทเทอร์แต่มันแบบอร่อยเลยดีกว่าไม่ใช่คำว่ากินง่ายเรียกว่าอ อ ร่ ร่ อ อย ยอร่อยอร่อย ใช่พิมพ์กินทุกเช้าเลยนะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกแบบ
สมมติว่าหลังกินข้าวเช้าอะไรเงี้ยแทนของหวานใดๆอ่ะมันจะให้ความรู้สึกแบบ เฮ้ยมันเหมือนล้าง เข้ม ปาก ข้น เลย เข้มข้นสดชื่นแล้วมันก็บำรุงผิวช่วยชะลอความเสื่อมวัยไว้แล้วก็อันเนี้ยคือจะบอกว่าเขารวมมาให้แล้วใครจะไปเชื่อว่ามันราคา 35 บาทซุปเปอร์ฟู้ดทุกอย่างที่รวมอยู่ในนี้ เหมือนแบบ ราคาดีมาก อย่างที่พิมพ์บอกนะถ้าเราไปซื้อแยกกินอะมันคงแพง ใช่ มาก เพราะว่าถ้าปกติวิตามินแต่ละตัวแยกกันไปแต่นี่เหมือนเขารวมมาให้แล้ว ใช่แล้วมันหาซื้อง่ายมากซื้อได้ที่เซเว่นอีเลเว่น 7-Eleven คืออย่างบ้านพิมพ์อยู่ใกล้เซเว่นก็ซื้อมาตุนได้เลยแล้วก็กินทุกเช้าให้มันแบบเห็นผลระยะยาว เราต้องสัก ดีว่ะ ใช่แล้ว เขาเรียกว่าผิวสวยง่ายๆ ในราคา 35 บาท ใช่เลิศเวอร์ นี่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการดูแลตัวเองซึ่งง่ายมาก การที่เราแบบ 30 กันแล้วเธอรู้สึกกับตัวเอง เอ เปลี่ยน อ ไป ตั ปะ วเลขนี้ปะ เพราะว่าจริงๆ ฉันว่าฉันชอบนะที่ฉัน 30 มันรู้สึก แข็งแรงอะ มันรู้สึก กราว ก ด้วย อ่ะ แล้วก็ รู้สึกชัดเจนกับตัวเองว่าแบบอันนี้คือโอเค อันนี้คือไม่โอเค แล้วก็แบบปล่อยวางได้มากขึ้น จริงเป็นเหมือนกันรู้สึกเหมือนกันมหัศจรรย์ของอายุ 30 30ไม่แก่เนาะ ไม่รู้สึกเหมือนกัน 50 ก็ไม่แก่ยุคนี้แล้วเนาะเพราะเราต้องอยู่โยงคงกระพัน ใช่ถูกต้อง เดี๋ยวมา50 ก็บอกไม่ ร้อยก็ไม่แก่ จริงถ้ามึงอาบเลยเนี่ยมึงเอาสกอตเทลเล่ไปอาบแล้วมึงจะได้อยู่ เข้าไป 100 ร้อย ปี ก็ไม่แก่ ไม่แล้วเธออยากรู้ว่าเธอมีการแบบว่าวางแผน อนาคตบ้างป่ะ ด้วยกันบ้างไหม มันมีคุยใช่แต่ว่าความที่ยังตอนนี้ยังไม่ตรงรอยกันก็คือส่วนตัวเรายังไม่อยากมีลูก พี่ไม่อยากมี ใช่ แล้วแบงค์อะ อยู่แล้วแบงค์ก็อยากมี แต่แบงค์มีความ เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนแปลงแบบกลับไปกลับมา แล้วทำไมพิมถึงรู้สึกว่า ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องลูกเป็นคน คือเราไม่ได้ถนัดกับเด็ก โอเคโอเค คือถ้ามีแมวกับเด็กเราไปหาแมวอะ ซึ่งอันนี้เป็นการแบบเซโนอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ไหมแค่อยากรู้ เมื่อก่อนอะ100%เลย อ่า แต่ว่าตอนนี้ 90%แล้วกัน ก็ลดมา ก็ เย ยั อะ ง เยอะ มี เยอะ 10%ที่อาจ ซึ่ง จะ ซึ่งเรามีการแบบตกลงกันไหมสมมติว่าอย่างบ้านเนี้ยเขาก็จะมาเจอกันตรงกลางอาจจะมีคนนึงอะไรอย่างเงี้ย เรายังไม่เคยคุยกันไปถึงจุดนั้นหมายถึงว่าเวลาที่เราคุยกันอ่ะมันเหมือนเป็นเรื่อง personal ของแต่ละคนมากกว่ามันเรามาแชร์ว่าแบบชีวิตของเราอยากเป็นยังไงแบบเธออยากเป็นยังไงฉันอยากเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือเหมือนแบบงานแต่งอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เหมือนอยากได้แบบวงพี่ป๊อปมาเล่นในงานเขาคือเขาก็พูดแบบเป็นจินตนาการของเขาออกมาเราก็แชร์จินตนาการของเราไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีการมาคอมมิตกันว่าแบบจะยังไง ยังไม่ได้เมิร์จขนาดนั้น ใช่ตอนเด็กๆเคยคิดว่าอยากแต่งงาน แต่พอโตมาพอเราแบบไม่ค่อยแบบเจอคนเยอะๆอะเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยอะเพื่อนเขาเยอะมากหมายถึงว่าเพื่อนเขาก็แบบโอ้เยอะอะของเราคือไม่มีแล้วหมดแล้วหมายถึงว่าเราคงเป็นแบบ ประมาณนี้ เล็กๆเราเลยรู้สึกว่าเรายังคิดภาพงานแต่งในฝันเราไม่ออก แล้วในระดับตัวเองคิดว่าตัวเราเองอะ อืม อะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง เยอะนะรู้สึกว่าปล่อยวางกับชีวิตมากขึ้น เมื่อก่อนรู้สึกว่าก็ฉันไม่ชอบอย่างเงี้ยแล้วมันจะฝังกับความรู้สึกว่าก็ฉันไม่ชอบแต่พอเราโตมาเรารู้สึกว่าพอได้ลองได้เจอคนได้คุยกับคนมากขึ้นอะไรเงี้ยบางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่ดีอาจจะแบบไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยหรือบางอย่างที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ ก็ทำได้นี่นาเราภูมิใจกับมันถึงต่อไปนี้เราอาจจะไม่ถนัดจริง ๆ แต่ก็ดีใจที่ได้ลอง รีแลกซ์ขึ้น รีแลกซ์ขึ้นใช่ แล้วมี expectation อะไรอย่างอื่นในชีวิตอีกไหมอันนี้แค่ตัวคนเดียวนะออายยาก ก ทำ ทำ อะ อะไร ไร มีโกในชีวิตอันอื่น ไป ไหม ไหนหรืออะไรเงี้ย ช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นช่วงชีวิตที่แฮปปี้มากเลยอะอยากให้มันเมนเทนความแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็คือพอมันมีจุดหนึ่งที่เราโตขึ้นเรารู้สึกว่าบางทีชีวิตมันเครียดจังเลยว่ะตอนนี้ของเราอะนะในช่วง30ถ้าเราอายุ60เรามองกลับมา มันจะเหมือนแบบตอนนี้เรามองตัวเองตอนอายุประมาณ10 ขวบเราอย่าไปเครียดกับอะไรเยอะเลยหมายถึงว่าให้มันเป็นไปตามช่วงวัยอย่าไปกดดันถ้าเรามีความสุขกับอะไรแล้วก็อยู่กับสิ่งนั้นแล้วก็ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้มันเวลามันผ่านไปโดยที่เราแบบจะมาเสียดายทีหลังอะไรเงี้ย แล้วส่วนใหญ่ตอนนี้มีความสุขกับอะไรมากที่สุด ถ้าเอาเป็นอะไรที่จับต้องได้รู้สึกว่าตอนไปเที่ยวมีความสุข อ่า เป็นการรีวอร์ดตัวเองแบบว่าได้ไปเห็นธรรมชาติ ดีใจที่ตัวเองมีโอกาสได้ไปเห็นอะไรแบบที่มันไกลๆตัว ดีแต่การไปเที่ยวดีนะเป็น experience ที่แบบมีค่ามากๆจริง อยากรู้ว่าเราไปเที่ยวแล้วสมมติว่าต้องทำงานด้วยต้องถ่ายไปด้วยมันเป็นแบบอุปสรรคต่อการเที่ยวของเราไหม มันเคยมีในช่วงที่เรารู้สึกว่าเราบาลานซ์ไม่ได้ว่าแบบพอเราคิดว่ามันเป็นงานอะโหมดมันจะเปลี่ยนอะหลังๆเราก็พยายามที่จะแบบดรอปตัวเองว่าแบบโอเคมันเป็นยังไงงานก็อาจจะเอาไปกองในส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือก็แบบเหมือนเรา manage ไป manage เอา ใช่ถ้าเราคิดว่าทริปทั้งหมดเป็นงานหมดมันจะแบบ มันจะ เห หนัก นื่อยเกินมันเหนื่อยเกิน เป็นคำถามสุดท้ายที่ต้องถามทุกคน คาดหวังอะไรในความรัก โอ้โหการไปแบบคาดหวังหรือให้คนนึงเปลี่ยนเพื่ออะไรอย่างเงี้ยกลายมันเป็นบั่นทอนสำหรับเรานะสำหรับเรารู้สึกว่าเปลี่ยนจากโฟกัสเขามาเป็นโฟกัสตัวเองเรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองในความสัมพันธ์นี้ไหมเราไม่ได้จะคาดหวังว่าแบบสุดท้ายแล้วมันต้องไปจบที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า มันเป็นคำที่
ที่จริงมันทุกคนควรถามนะเราชอบตัวเองในความสัมพันธ์นี้ไหมเพราะว่ามันเป็นคำที่ควรถาม เพราะถ้าเราหมดแต่โฟกัสแบบอะไรที่อยู่นอกตัวมันจะไม่มีวันจบอะแต่เรามันอยู่กับเราก็ชอบตัวเองในความสัมพันธ์กับบอสซอกไหม อาจจะไม่ชอบบ้างเวลาแบบว่าพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างแต่ว่ากูก็พูดเยอะเหมือนกัน ก็เลยโอเคบาล่ะโอเคถือว่าแฮปปี้นะคะคุณพิมพ์เชื่อว่ามันจะแฮปปี้กันแบบยาวๆนะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีก3 ปีข้างหน้าค่อยๆเจอกันทุกไตรมาสจะเจอกันทุกไตรมาส อาจจะแต่งงานแล้วก็ได้พูโนโชโนแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับแก๊งเลข3นะคะจริงๆทุกคนแหละอย่าลืมดูแลตัวเองซึ่งเนี่ยก็ต้องฝากนี้ด้วยนะคะสกอตเพียว ซุปเปอร์เฟิร์สใช่ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีแค่สูตรนี้นะคะเขามีนะคะอีก2สูตรอันนี้คือพรุนนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือเป็น เบอร์รี่ เข้มข้น เบอร์รี่เข้มข้นซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาดังอยู่แล้วทั้งพรุนทั้งเบอร์รี่เลยแต่บอกทุกคนไปอีกทีละกันอย่างน้องเบอร์รี่เข้มข้นตัวนี้นะคะสำหรับสายตาใครใช้สายตาเยอะๆนะคะบอกเลยว่าเขามีวิตามิน A มีลูทีนนะคะแล้วความอร่อยคือมีความกรุบๆของโกจิเบอร์รี่ด้วยอร่อยมันเป็นเนื้อเลยดิฉันชอบเพื่อนดิฉันมากคือเป็นสายลองเปิดกินหมดทุกอันชอบที่มันมีเนื้อให้เคี้ยวใช่ป่ะกินหลายๆขวดด้วยกันได้ใช่ป่ะวะพิมได้แล้วถ้าส่วนม่วงสีม่วงจะเป็นสกอตเพียวเร่พรุนอันนี้คือเป็นการกระตุ้นการขับถ่าย อันเนี้ยฉันว่าเหมาะกับฉันเพราะฉันไม่ค่อยเน้นเรื่องหุ่นเป๊ะปังซึ่งในนี้มันมีแบบใยอาหารแล้วก็พรีไบโอติกสูงแล้วก็มีวิตามินซีสูงด้วยอุ้ยรู้สึกปวดอื่นแล้วอะยังเร็วไปแต่ว่ามันมีเนื้อทั้ง2สูตรเลยใช่มันมีเนื้อพูนให้เคี้ยวกรุบๆด้วยก็เป็นทางเลือกสุขภาพที่ง่ายแล้วกันในราคาหลัก10ดูแลตัวเองกันด้วยแต่ว่านี่ดูแลตัวเองเป็นเรื่องจริงนะคะไม่ได้สปอนเซอร์อันนี้คือพูดจริงดูแลตัวเองเถอะแล้วเราจะไม่เสียใจเว้ยตอนอายุ30ฉันเป็นคนดูแลสุขภาพก่อนอันเนี้ยน้อยกว่าคนอื่นน้อยกว่าก็เห็นเลยว่าเอจจิ้งที่สูงขึ้นดูแลสุขภาพตัวเองไม่ดีก็เข้าโรงพยาบาลไป3 รอบแต่ว่าตอนนี้คือพี่ก้อยก็ได้เรียนรู้แล้วก็ที่จะต้องกินสกอตเพียวเร่อะไรว่าไป3 สูตรไปเลยขอบคุณมากปีนี้เขามีโปรด้วยนะโปรยังไงก็นี่เลยจ้ะทั้ง3สูตรปีใหม่คนใหม่ก็เป็นตาปิงผิวเป๊ะหุ่นปังเฮ้ยสวยทั้งตัวทั้ง3สูตรนี้นะคะหาซื้อได้ที่เดิม7-Eleven นะจ๊ะหรือว่าจะสั่งซื้อที่นี่ก็ได้นะคะ QR code ขึ้นตรงนี้เลยสแกนได้เลยสั่งออนไลน์ปิดรายการด้วยการพูดคำว่ายังไงไหนเราสไตล์เธอยังไงดีอีกแล้วเหรออีกแล้วเป็นแบบอัปเดตเดี๋ยวไปเทียบบีทกันว่าสมัยนู้นกับสมัยนี้ใช่ต้องอัพเสียงดังขึ้นมาแล้วแหละอันนี้ต้องเสียงดังขึ้นมายังไงไหนเล่าบ๊ายบายทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเจอกันเทปหน้าเพื่อทำอะไรกับพิมพ์อีกนะคะพิมพ์คอมเมนต์พิมพ์มาได้เดี๋ยวชวนแบงค์มาด้วย